มะม่วงหนึบทำแล้วเก็บได้นานมะม่วงหนึบพริกเกลือก็แซ่บเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานในคำเดียวโอ้ยกินแล้วหยุดไม่ได้เริ่มต้นป้าจะใช้มะม่วงแก้วขมิ้นที่แก่จัด2 กิโลนี่คือช่างรวมเปลือกเลยนะสาเหตุที่เลือกใช้มะม่วงแก้วขมิ้นก็คือพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาสีสวยเนื้อสวยแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะนำมะม่วงไปล้างปอกเปลือกตอนล้างถูตรงขั้วเอายางออกหน่อยนะจ๊ะจากนั้นนำน้ำสะอาดมาสัก1 กะละมังใส่เกลือลงไปเล็กน้อยคนให้เกลือละลายจับมะม่วงที่ปอกเปลือกแล้วแช่น้ำเกลือ20-30 นาทีนำขึ้นมาล้างน้ำสะอาดสัก1 ครั้งแล้วก็หั่นถ้ามะม่วงลูกไม่ใหญ่มาก1 ลูกป้าจะหั่นแบ่ง8ถ้าหั่นเล็กไปหลังอบหรือตากเขาจะหดเล็กจนไม่น่ากินแต่ถ้าชิ้นใหญ่ไปมันก็ต้องใช้เวลาตากหรือเวลาอบที่นานขึ้นนำมะม่วงที่หั่นแล้วใส่หม้อหรือกระทะใส่น้ำตาลทราย600 กรัมปริมาณน้ำตาลทรายเพิ่มลดได้ขึ้นกับความเปรี้ยวของมะม่วงเกลือป่นครึ่งช้อนชาน้ำ500 ml น้ำส้มสายชู1 ช้อนโต๊ะ Google บอกว่าน้ำส้มสายชูจะช่วยให้เนื้อมะม่วงไม่เละตอนต้มแล้วก็ช่วยให้สีของมะม่วงใสสวยด้วยค่ะเปิดเตาใช้ไฟกลางจับเวลา20 นาทีป้าจับเวลาตั้งแต่เริ่มเปิดเตาเลยนะคะช่วงแรกที่เปิดเตาระหว่างที่น้ำยังไม่ร้อนเราสามารถคนที่ก้นกระทะเพื่อช่วยให้น้ำตาลละลายไวขึ้นได้แต่ในระหว่างที่ต้มถ้าน้ำร้อนแล้วเดือดแล้วไม่แนะนำให้คนบ่อยนะคะเดี๋ยวเนื้อมะม่วงเละในระหว่างที่ต้มให้คอยช้อนฟองทิ้งด้วยนะเพราะว่าถ้าฟองไปเกาะที่ชิ้นมะม่วงตอนเอาไปตากแห้งแล้วจะไม่สวยในระหว่างที่ต้มสามารถกดชิ้นมะม่วงเบาๆให้จมลงไปในน้ำเชื่อมได้นะคะเมื่อครบเวลาปิดเตาแล้วแช่มะม่วงทิ้งไว้ในน้ำเชื่อมแบบนี้จนกระทั่งมะม่วงเย็นสนิทพอเย็นสนิทแล้วนะก็เทน้ำเชื่อมออกพักมะม่วงทิ้งไว้บนกระชอนสักครู่เพื่อให้เสด็จน้ำเสร็จแล้วนำมะม่วงมาวางเรียงบนตะแกรงตัวนี้เขามาพร้อมกับตู้อบที่ป้าใช้ในคลิปนะคะส่วนแผ่นขาวๆที่ปูรองตะแกรงคือแผ่นรองอบซิลิโคนป้าใช้มะม่วงอื่นที่ไม่ใช่แก้วขมิ้นได้ไหมจริงๆก็ได้นะคะอย่างอันเนี้ยป้าใช้เป็นมะม่วงแอปเปิลหรือมะม่วง R2E2 ป้าลองเอามะม่วงตัวนี้มาทำมาเชื่อมด้วยวิธีการเดียวกันกับมะม่วงแก้วขมิ้นก็ทำได้นะคะแต่ป้าว่าแก้วขมิ้นสีเขาจะดูสวยสดใสกว่าส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยแล้วแต่คนชอบป้าน่ะชอบแก้วขมิ้นแต่อย่างสามีป้าเงี้ยชอบมะม่วงแอปเปิลเรื่องรสชาติพูดยากเนอะชอบใครชอบมันแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะจ๊ะถัดมาต่อกันที่การอบนำมะม่วงเข้าอบเครื่องที่ป้าใช้อยู่เนี่ยเป็นตู้อบลมร้อนของ SGE ตู้เล็กแบบนี้เขาบอกว่ากินไฟชั่วโมงละ2 บาทแต่ถ้าตู้ใหญ่หรือใช้ค่าไฟหอค่าไฟก็จะแพงกว่านี้เนอะอบมะม่วงที่60 องศาเซลเซียส6-8 ชั่วโมงหรือจนกระทั่งแห้งตามต้องการตัวมะม่วงแก้วขมิ้นจะใช้เวลาอบน้อยกว่ามะม่วงแอปเปิลนะคะเนื่องจากว่าเนื้อเขาน้อยกว่าอย่างที่เห็นดังนั้นระยะเวลาที่ใช้อบป้าไม่สามารถบอกแบบเป๊ะๆได้นะคะต้องสังเกตเนื้อมะม่วงดูนะว่าแห้งพอหรือยังถ้ายังไม่พอแต่ครบเวลาแล้วก็สามารถอบต่อได้หรือถ้ามะม่วงแห้งก่อนครบเวลาก็สามารถหยุดอบได้เลยนะคะเดี๋ยวป้าจะตั้งเวลาไว้ที่4 ชั่วโมงก่อนพอครบ4 ชั่วโมงแล้วป้าจะทำการสลับตำแหน่งตะแกรงโดยป้าจะเอาตะแกรงข้างบนไปไว้ข้างล่างตะแกรงข้างล่างขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วก็จะหมุนตะแกรงด้วยค่ะให้มะม่วงด้านนอกเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านในเสร็จแล้วก็อบต่อจนกระทั่งแห้งตามต้องการอาจจะตั้งเวลาไว้ที่2 ชั่วโมงก่อนก็ได้นะคะแล้วคอยมาเช็คเนื้อมะม่วงดูถ้ายังไม่ได้ที่ก็อบต่อระยะเวลาที่ใช้อบขึ้นกับหลายปัจจัยเช่นขึ้นกับขนาดชิ้นของมะม่วงขึ้นกับปริมาณมะม่วงที่ใส่ลงไปในตู้อบด้วยนะใส่เยอะก็จะอบนานขึ้นใส่น้อยก็จะใช้เวลาอบน้อยลงตู้นี้ใส่มะม่วงอบได้ประมาณ 4-5 กิโลเมื่ออบเสร็จแล้วนำออกมาจากตู้อบวางพักทิ้งไว้ให้หายร้อนแล้วก็เก็บใส่ภาชนะที่ปิดมิดชิดไว้กินวันหลังได้นี่ดูสิสีสวยน่ากินป้าหนูไม่มีตู้อบแบบป้าทำไงดีไม่ใช่ปัญหาค่ะวางบนตะแกรงแล้วก็เอาไปตากแดดจนกระทั่งแห้งตามต้องการได้เลยอาจจะต้องตากสัก2-4 วันเนาะขึ้นกับแสงแดดถ้าฝนจะตกอย่าลืมรีบเก็บมะม่วงนะมะม่วงแต่ละล็อตหลังทำแล้วอาจให้สีที่แตกต่างกันนะคะ2 ชิ้นนี้ใช้วิธีการทำทุกอย่างเหมือนกันเลยแต่สีไม่เหมือนกันซึ่งเป็นเรื่องปกติมะม่วงหนึบนี้กินได้เลยนะคะแต่ถ้าใครสายแซ่บ
ให้ทำพริกเกลือเตรียมไว้ด้วยพริกเกลือสูตรนี้จะออกเค็มๆยังไงลองทำแล้วชิมดูนะคะถ้าไม่ชอบก็สามารถปรุงเพิ่มได้ใครจะใส่ผงชูรสดีลงไปในพริกเกลือด้วยก็ได้เด้อเทวัตถุดิบทุกอย่างรวมกันคลุกเคล้าให้เข้ากันก็นำไปใช้งานได้เลยจ้าถ้าทำตามสูตรปริมาณมันจะดูน้อยกว่านี้ครึ่งนึงนะคะอันนี้จะดูเยอะหน่อยเพราะว่าป้าทำ2เท่าเนื่องจากว่าป้ามีมะม่วง2 ล็อตเมื่อไหร่จะกินค่อยเทพริกเกลือลงไปผสมกับตัวมะม่วงหนึบนะคะป้าหนูผสมทิ้งไว้เลยไม่ได้หรอจริงๆก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเก็บไว้สักพักเนี่ยตัวพริกเกลือมันจะดูละลายชื้นๆไม่ค่อยน่ากินดังนั้นป้าว่าเมื่อไหร่จะกินค่อยใส่จะดูน่ากินกว่าไม่อยากคลุกแบบนี้ใช้จิ้มเอาก็ได้เด้อป้ามะม่วงหนึบเนี่ยหนูไม่อยากให้มันแห้งมากหนูสามารถลดเวลาอบลดเวลาตากแดดลงได้ไหมหนูอยากให้มะม่วงมันนิ่มลงนะจ๊ะถ้าตากแป๊บเดียวไม่แห้งพอบอกเลยนะคะจะเจอปัญหาว่ามะม่วงขึ้นราง่ายแบบนี้เลยป้าน้ำเชื่อมที่ใช้ต้มมะม่วงแล้วเอากลับมาใช้ซ้ำได้ไหมอะเสียดายของป้าลองเอาน้ำเชื่อมเนี่ยไปใช้ซ้ำอีก1 ครั้งใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าใช้ซ้ำมากกว่า1 ครั้งยังไม่เคยลองต้นทุนวัตถุดิบตามนี้นะคะวันนี้ป้าได้มะม่วงมา2กิโล25 บาทค่าไฟคิดเผื่อไว้ให้นิดนึง1 สูตรจะได้เนื้อมะม่วงหนึบประมาณ400ถึง500 กรัมนิดๆน้ำหนักเนี่ยบวกลบได้นิดหน่อยนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเนื้อมะม่วงที่เอามาใช้อะค่ะมะม่วง2 โลเท่ากันแต่ว่าปริมาณเนื้อที่ได้มันอาจจะไม่เท่ากันอะเนาะยังไงลองทำแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูนะจ๊ะ